ดูบุหรี่เลย1 2 3เอาใหม่ครับแล้วก็ดูดแล้วก็พ่นมันจะพ่นออกมาพิษน้ำดูนะครับดูเข้าไปเลย1 2พ่นครับโอเคครับเส้นนี่คือเส้นเนี่ยคือหลอกออกมามันนั่นบ่ดอกมันเซฟนี่ที่เขากลับไปใส่เล่น8 หางเล่น3 หางมันกันไม่เป็นผลเลยก็ลึกละคิดเขาจังบ่ได้ไปเขาไกลไง300เล่นเดี๋ยวจบเลยอยากเลยเนื้อไม่จังบ่ได้คู่ข้ามไหมเอากล้องออกใช้กล้องเสียห้องมาเห็นบ้างอะไรก็มีอ่ะแล้วเขาจะมองนี่
ก็บ่ขามวะไปขามบ้านเลยได้ไหมเพราะตัวดึงได้เดี๋ยวเขาเป็นเล่นป่ะเดี๋ยวพาหมอปังตัวเล่น เล่นกัน